สวัสดีค่ะวิดีโอสอนร้อยลูกปัดนะคะเดี๋ยววิดีโอนี้จะสอนทำแหวนเป็นแหวนลูกปัดเล็กๆน่ารักแบบนี้ค่ะเป็นดอกไม้นะคะอันนี้จะใช้2สีสลับกันนะคะขาวชมพูมันก็จะดูสีหวานๆหน่อยนะคะในดอกไม้เล็กๆเราจะเห็นเม็ดสีทองอยู่ใช่ไหมคะอันนั้นจะเป็นลูกปัด2มิลค่ะเนี่ยค่ะเป็นลูกปัดเม็ดทรายขนาด3มิลค่ะ2สีนะคะสีทองอันนี้คือ2มิลนะคะเอ็นเราจะใช้เบอร์25นะคะให้เราตัดเอ็นมา1เส้นค่ะความยาวสัก80เซนนะคะเริ่มต้นเราจะร้อยลงไปก่อน5เม็ดนะคะร้อยสีขาวลงมาแบบนี้นะคะจากนั้นค่ะให้เราใส่สีทองลงไปกับเอ็นทั้ง2เส้นนะคะร้อยลงไปกับเอ็นทั้ง2เส้นเลยค่ะจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเส้นทางขวาให้ร้อยสอดเอ็นขึ้นไป2เม็ดค่ะเส้นทางซ้ายเราก็ทำเหมือนกันนะคะแล้วก็ดึงขึ้นมามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปค่ะให้เราร้อย1เม็ดลงไปนะคะแล้วก็สวนกันมันก็จะออกมาเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะจากนั้นให้เราสวนสีชมพูลงมา1เม็ดค่ะเราจะทำดอกสีขาวชมพูสลับกันนะคะต่อไปใส่ทางขวา2เม็ดทางซ้าย2เม็ดนะคะร้อยลงมาแบบนี้นะแล้วหยิบสีทอง1เม็ดมาค่ะใส่ลงไปกับเอ็นทั้ง2เส้นเลยนะคะเมื่อดึงมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะเอ็นเส้นทางขวาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดนะคะและเอ็นเส้นทางซ้ายก็ทำเหมือนกันนะคะแล้วก็หยิบชมพู1เม็ดมาสวนลงไปค่ะก็จะออกมาเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะต่อไปค่ะเราจะขึ้นดอกที่3ค่ะสวน1เม็ดสีขาวลงมาค่ะแล้วก็ใส่ทางขวา2เม็ดทางซ้าย2เม็ดนะคะจากนั้นก็ใส่สีทองลงมาค่ะแล้วก็หยิบเอ็นเส้นทางขวามาร้อยไป2เม็ดทางซ้ายก็ทำเหมือนกันนะคะแล้วก็สวน1เม็ดสีขาวลงมาค่ะมันก็จะเป็นดอกไม้ขึ้นมานะคะก็คือวิธีทำทุกดอกทำเหมือนกันเลยนะคะขวาร้อยสอดเอ็นขึ้นไป2ซ้ายก็ร้อยสอดเอ็นขึ้นไป2แล้วก็สวน1เม็ดลงมาให้เป็นดอกไม้ค่ะเป็นวงกลม6นะคะแล้วเราก็ขึ้นดอกต่อไปวิธีทำก็คือเหมือนเดิมเลยทำเหมือนกันทุกดอกเลยนะคะเราใช้2สีนะคะสลับไปขาวเสร็จแล้วก็ชมพูนะคะหรือถ้าอยากจะทำสีเดียวก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยค่ะแต่วิธีทำดอกก็คือทำเหมือนกันทุกดอกเลยค่ะทำไปแบบนี้เรื่อยๆให้ความยาวเท่ากับรอบนิ้วเรานะคะอย่าลืมวัดข้อนิ้วเราก่อนนะคะเนี่ยค่ะก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะเมื่อเราได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วให้เราใช้เส้นทางขวาค่ะร้อยไปที่เม็ดฝั่งตรงข้ามนะคะ
ร้อยให้เชื่อมติดกันเป็นวงแหวนขึ้นมานะคะเนี่ยค่ะก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะต่อไปเราร้อยไปตามลูกปัดเลยค่ะคือเราจะร้อยให้เอ็น2เส้นมาเจอกันแบบนี้นะคะแล้วเราก็จับมัดให้แน่นๆจากนั้นเราร้อยเก็บเอ็นก่อนนะคะอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะร้อยซิกแซกไปมาตามลูกปัดเลยค่ะร้อยเพื่อเก็บเอ็นให้แน่นๆก่อนแล้วค่อยตัดทิ้งไปนะคะอีกเส้นก็ทำเหมือนกันค่ะร้อยซิกแซกไปมานะคะสักประมาณ 4-5 ครั้งแล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นแหวนดอกไม้น่ารักทำง่ายนะคะตกแต่งใช้สีอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยค่ะอันนี้คือลูกปัดมิดทรายนะคะซึ่งต้นทุนจะน้อยมากๆและ1วงก็ใช้แค่นิดเดียวค่ะเราสามารถทำลายแบบนี้แต่ไปทำเป็นสร้อยข้อมือก็ได้นะคะใครสนใจงานลูกปัดฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะมีคลิปลงใหม่ๆเรื่อยๆนะคะเป็นลายใหม่ๆสวยๆนะคะหรือถ้าใครอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรสามารถทักแชทเข้าเพจ Facebook ได้นะคะใต้วิดีโอจะมีลิงก์แปะไว้อยู่ค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ